ีเว้ยห่วงหลานดิวะปู่เจ๋ทำไมลูกเจ็บตรงไหนโอ๊ะปู่ช่วยหลานด้วยนะหนูว่าหลานเนี่ยวิ่งหนีไอ้ฉับมานะจ้าว่ายังไงฮะอีแฉดปู่ดูสิเขาว่าหลังน้องแพนกวินน่ะปู่หญิงทำไมจำกับอีแฉดน้ำควายไปคะเชื่อวันคงจะเป็นธรรมดาของผู้ชายเมืองนี้แหละน้องแต่ว่าขาไม่เป็นอะไรเห็นผู้หญิงเป็นไม่ได้วิ่งไล่ยังวัวยังควายอย่างนั้นมีปัสสาวะว่าจ้าสามหาวจะรู้ของหัวเจ้าหรือเปล่าว่าเจ้ากำลังคุยกับใครเรามังสุมากษัตริย์แห่งม่านมันทะเลนี่นะเรื่องมังสุมาแห่งม่านมันทะเลได้ยินผู้คนเขาร่ำเรือกันหนาหูมานานเป็นของตัวจริงสักทีผู้คนก็สรรเสริญเจ้าว่าเจ้าเหมือนเทพบุตรที่ลงมาจุติยังโลกมนุษย์ให้ความสุขแก่ประชาราษฎรแต่พอได้พบข้านึกเสียดายคำพูดเสียดายน้ำลายที่ผู้คนเขายกยอมองบัณฑ์เจ้ามังสุมาเจ้าคงอุปมาตัวเองผิดไปแล้วกันว่าสิ่งที่เจ้าคิดหรือสิ่งที่เจ้าได้ยินว่านั่นคือเสียงระฆังเงินระฆังทองที่เทพเทวดาเขาได้สั่นให้ราชบุตรนั้นลงมาจุดติแต่มันไม่ใช่มังสุมาเพราะนั่นมันคือเสียงกะลาที่เขาเคาะให้หมามาเกิดมึงไอ้มังสุมาไอ้ทิ้งหมาอ่อนไอ้ส้มมาหวังดังพี่เอ๋ยละมาหวังเอาละครับเป็นอะไรหรือเปล่าไม่รู้แสดงว่าผู้ชายคนนี้มันคงจะสำคัญกับเจ้ามากสินะถึงได้มาคว้าช้างดาวกูเดาไว้ก็ใช่นั่นสิก็เพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาก็คือพ่อโบมิทายังไงล่ะคุณสุมาจนทำอะไรลงไปมังสุมาตั้งแต่เล็กเติบใหญ่ไม่มีใครกล้าเมินเกียรติและศักดิ์ศรีกูมิทองคอยอะไรจะปูมึงเป็นคนแรกที่ย้ำเกียรติกูเอาสิวะวันนี้กูมีทองจะขอเอาชีวิตเข้าแล้วหวังI'm sorry.
ังสุมาไอ้คนมาหยาบช้าคำมันนิสาให้ส่งพอสั่งเสร็จได้สั่งหัวใจขันขันขัดคนบอกลาที่รักเจ้าอย่าได้ร้องจงเปิดห้องเตรียมผ้าห่มต้องหมดสภาพราบเรียบสวนรังมันเหยียบเสียจมกับสารวินนครบาลเราอย่าไปเป็นคู่กับมันอย่าไปเป็นคู่กับมันน่าสงสารพ่อปู่พ่อปู่ไม่น่าตายคนที่ตายสองคนน่าตายอยู่ก็ไม่เหลือจัดใจเจ้าเรียงมือสมาเจ้าข้าว่าบัวมิทาตายไปแล้วทำไมเจ้าไม่ฆ่าเราอีกคนเลยล่ะธีราวันเจ้าคือธีราวันใช่หรือเปล่าธีราวันตอนนี้เจ้ากำลังโกรธเจ้ากำลังเกลียดดมังสุมาเจ้าขอไม่ฟังคำพูดของข้าแต่ว่าธีราวันเจ้าก็อยู่ในเหตุการณ์หรอธีราวันเจ้าก็รู้เจ้าก็เห็นว่าการตายของพ่อปู่มินทรามันเป็นอุบัติเหตุเราไม่ได้ตั้งใจฆ่าพ่อปู่มินทราธีราวันมันไม่ใช่อุบัติเหตุแต่ว่ามันคืออุบัติเหตุเจ้าฆ่าพ่อปู่มินทราตายเจ้าเคยฆาตกรธีราวันเดี๋ยวขอสาบแช่งเจ้าธีราวันยาพ่อปู่มินทราตายแบบแกยาธีราวันขอให้เจ้าตายแบบแกธีราวันเดี๋ยวเครียดธีราวันจะฟังไม่ฟังจะฟังจะฟังธีราวันเราก็ต้องกิน